คิส DIY วันนี้มีวิธีแปลงร่างขนมปังธรรมดานะคะ ให้เปลี่ยนเป็นขนมปังที่น่ารักถูกใจน้องๆมาฝากค่ะ ไปทำเมนูนี้พร้อมๆกันเลยขนมปังลูกหมู3ตัวเราจะเริ่มที่ตัดขนมปังให้เป็นวงกลม3ขนาดนะคะใหญ่กลางเล็กถ้าหากว่าบ้านใครที่ไม่มีพิมพ์แบบนี้ก็สามารถใช้แก้วหรืออะไรก็ได้นะคะที่เป็นวงกลมตัดได้เหมือนกันค่ะแล้วก็ตัดขอบขนมปังนะคะเป็นชิ้นเล็กๆไว้สำหรับทำในส่วนหูค่ะพอตัดขนมปังเสร็จแล้วนะคะก็นำหลอดมาเจาะรูขนมปังแผ่นที่เล็กที่สุด2รูแบบนี้เราจะทำเป็นจมูกหมูกันค่ะทีนี้ก็ประกอบได้เลยวางขนมปังแผ่นใหญ่ที่สุดนะคะไว้ข้างล่างสุดแล้วก็ทาแยมค่ะนำขนมปังวงกลมแผ่นกลางนะคะมาวางซ้อนข้างบนต่อด้วยแผ่นที่เล็กที่สุดที่เราเจาะรูจมูกไว้ทีนี้ก็ตกแต่งให้เป็นรูปหมูได้เลยค่ะ
ขนมปังลูกหมู3ตัวน่ารักน่าทานมากๆลองทำกันดูนะคะคลิปหน้า Kids DIY จะมีเมนูไหนมาให้สนุกกันอีกนะคะน้องๆกด Subscribe Kids Kitchen เอาไว้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตคลิปของเรานะคะ